So I stated I like those pictures behind your head because that's what you look like that. สกอตบอกว่าชอบรูปด้านหลังของคุณปานนะคะเพราะว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณปานก็คือเป็นอย่างนั้นเลยเป็นเหมือนรูปเลยขอบคุณค่ะ The secondary ไม่ implant. อะไรร้องไห้ละ She said she has not started yet but already cried. Well, secondary implants cannot be removed by any person on earth. Period. บอกว่า Go ahead. secondary implant เนี่ยไม่สามารถจะให้คนบนโลกคนใดคนไม่มีใครสักคนเดียวบนโลกนี้ที่จะเอาออกได้ Doesn't matter what you hear, what people say. They're just deceiving people for money. It's not true. Secondary implants cannot be removed by people on earth that have implants. It cannot be removed on earth by anyone. I don't even do it. It has to be done outside of Earth's negatively impacted atmosphere. ไม่ว่าเราจะได้ยินได้ฟังมาจากใครนะคะที่เขาบอกว่าเขาสามารถจะเอา implant ออกให้ได้เพราะตัวเขาเองก็ยังมี implant อยู่นะคะแล้วการเอา implant ออกจะต้องทำที่นอกโลกเท่านั้นซึ่งสกอตเองก็ทำงานตรงนี้ได้แต่ก็เลือกที่จะไม่ทำ It is not done by me because my body, this one, I was forced into it when it was 3. And so this grew up on Earth. And although I have removed them, I don't choose to do that now. สกอตเองก็สามารถที่จะทำได้นะคะแต่ว่าสกอตเองก็เลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าสกอตเองก็ถูกบังคับให้มาเกิดอยู่ในร่างนี้ตอนเขาอายุ3 ขวบนะคะแล้วตัวสกอตเองก็เอา implant ออกไปแล้วนะคะแต่ยังไงเขาก็เลือกที่จะไม่ทำเอา implant ออกให้ใคร This is very practical. มันเป็นอะไรที่ฟังแล้วคือมันมีเหตุมีผลนะคะ Dantium and Lamtium are 2 Galactic Alliance personnel that are also master teachers that are trained highly to remove these. ดอนเทียนกับแลนเทียนนะคะเขาเป็นมาสเตอร์ที่ที่เขาถูกฝึกมาอย่างดีนะคะเพื่อจะมาทำงานตรงนี้ They do not have subconscious minds. They do not have implants, and they were not born on Earth. พวกเขาไม่มี implant นะคะแล้วก็ไม่มีจิตใต้สำนึกและพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้ They are members of the Galactic Alliance. เป็นสมาชิก Galactic They are human, but slightly bigger eyes than people on Earth have. พวกเขาก็เป็นคนนะคะแต่ว่ามีดวงตากลมโตกว่าคนบนโลก They are standing beside you now in a pure energy form that looks to be about 36, beautiful and handsome. They are a mated pair. They work together. ทั้งคู่นะคะตอนนี้มายืนอยู่ข้างๆคุณปานแล้วนะคะโดยมาเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะอายุประมาณ36 ปีทั้งคู่เป็นคู่กันทำงานด้วยกัน What they're doing is keeping your secondary and primary implant, any terrorizing subconscious fear, turned off. So you can go out of your body, come with us up into space, outside of Earth, and go through this process. ตอนนี้สิ่งที่กำลังทำอยู่กับคุณปานที่ตอนอยู่บนโลกตอนนี้นะคะก็คือว่าช่วยปิดสวิตช์ของปุ่ม secondary implant กับ primary implant ให้ปิดไปก่อนนะคะเพื่อที่จะพาคุณปานออกไปอย่างนอกโลกเพื่อไปเอา implant ออกที่นั่นได้ If you look up, and I don't mean with your physical eyes, you are hovering above that body near the ceiling, the real you. เวลาให้มองเนี่ยนะคะก็คือเราจะเห็นว่าเหมือนกับเราหลับตาแต่เราลืมเรามองขึ้นไปเงยหน้าขึ้นไปมองด้วยทางความคิดของเรานะคะเราจะเห็นว่าแอตมาตัวตนของเราเนี่ยลอยอยู่เหนือร่างกายของเรา If you look up, you can see the spherical Atma of both Dantium and Lamtium hovering there, looking down on you too. แล้วพอเราเงยหน้าขึ้นมองนะคะที่เป็นแอตมานะคะดอนเทียนกับแลนเทียนเขาก็ลอยอยู่ข้างๆเรานะคะมองที่ตัวเราอยู่เหมือนกัน When you imagine something, what we call daydreaming, it is not done from the human brain. เมื่อเราคิดหรือจินตนาการอะไรที่เราเรียกว่าฝันกลางวันเวลาเราคิดอะไรเนี่ยนะคะเราเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าdaydream นะคะ It is from the white core of your being that you imagine anything through the pineal gland, the center of the brain.
so that the body follows where you imagine. ซึ่งความคิดหรือจินตนาการของเราไม่ได้เกิดในสมองนะคะแต่เกิดจากใจกลาง energy ของเรานะคะก็คือตรง core energy ของพวกเราเป็นผู้ที่จินตนาการแล้วทำให้มันเกิดเรื่องมีประสบการณ์ People on earth imagine daydreaming all the time, but they don't know what they're doing or what the process is. คือคนบนโลกเนี่ยใช้คำว่า daydream หรือว่ามีความคิดตลอดเวลานะคะแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ So they imagine, without any training on earth whatsoever, simple materialistic things throughout their life, and they go around in circles going really nowhere. คือพวกเขาจริงๆแล้วถ้าจินตนาการเหมือนกับว่าเราคิดกันอยู่ตลอดเวลาก่อนที่เราจะทำอะไรนะคะแต่ว่าเราคิดแบบทางโลกแล้วก็ทำอะไรทั้งๆที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าการคิดนี่แหละคือการจินตนาการ So for a time we are doing these secondary one-on-one implant removal journeys, and we'll stop them in the near future in favor of the group journeys for a specific purpose. ตอนนี้นะคะเราทำการออก implant เอา implant ออกตอนนี้คือเป็นตัวต่อตัวนะคะเราจะทำถึงแค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราก็หยุดนะคะแล้วก็คือจะไปโฟกัสกันที่group journey นะคะเพื่อประโยชน์ของทุกคน It's simple, it's practical. Could you imagine myself and Pari having to do this for 10,000 people or 10 million? Impossible. เราจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าแพรรี่กับสกอตเนี่ยต้องทำแบบนี้ให้ทุกคนที่คนเป็นล้านๆคนมันเป็นไปไม่ได้เลย So for a time, a few I think very privileged people, and it's my privilege to do this, are going to go on these one-on-one journeys and get greatly benefited by them because what is done is permanent. It can't be reversed. ซึ่งสกอตก็รู้สึกว่าตัวเองนี่ก็คือได้เป็นเกียรตินะคะที่ได้มาช่วยให้ทุกคนมาช่วยทุกคนเอาอิมแพลนออกกันเป็นตัวต่อตัวในช่วงเวลานี้ที่เราทำกันได้ Imagine someone you love and respect, you're grateful they're in your life. A person, place, or thing, but when you imagine it, make it sure that it makes you smile inside. ให้จินตนาการและนึกสิ่งที่เรารักและเคารพนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่หรือสัตว์แต่ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เราจินตนาการถึงให้เรายิ้มได้ภายในใจของเรา And that opens the doorway through the pineal gland so that you, the spherical being, can bring back awareness of this journey to your life on earth. เป็นการเปิดดอร์เวย์นะคะที่ภายในกลางของเรานะคะเพื่อเป็นการนำประสบการณ์ที่เราไปมีประสบการณ์กันนอกโลกกลับมายังชีวิตของเราบนโลกใบนี้ The world condition is like it is because leaders of countries and of religions are making decisions based on subconsciously influenced fear. ที่เราเห็นโลกเราในตอนสภาพแบบนี้เวลานี้นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้นำรัฐบาลผู้นำโลกหรือผู้นำศาสนาทุกอย่างก็คือเกิดจากภาวะความกลัว This work is on this planet for the benefit of all life. Classified people, governments, religious leaders, you, me, Pari, it's for everyone. งานที่เรากำลังทำกันอยู่นะคะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะสำหรับโลกไม่ว่าจะเป็น classify ผู้นำศาสนาสกอตแพรรี่หรือทุกคนบนโลกเนี่ยงานนี้เป็นประโยชน์เพื่อทุกคนนะคะ This is why I don't have the men in black or classified people coming to my door. They don't interrupt the internet. They don't mess with the satellite. Not ever, at any time. นี่คือเหตุผลว่าทำไมสกอตเองนะคะเพราะทำงานนี้ไม่เคยถูกรบกวนจาก Men in Black หรือจาก Classify หรือจากใครเลยสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆก็คือไม่เคยถูกตัดเพื่อหยุดการทำงานของสกอตนะคะ This is for their benefit too. เพราะว่างานที่สกอตทำอยู่ก็เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเองด้วย I do not create enemies amongst any people. I have none. สกอตไม่เคยมีศัตรูนะคะกับใครเลยไม่มีสักคนเดียว The hue as it is now is changing. The omnipresent living, what people call spirit, has a different consciousness running through it now than it did a few years ago. สนามพลังงานของฮิวก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะก็คือจิตสำนึกในฮิวก็เปลี่ยนไปด้วยเมื่อประมาณหลายปีก่อนนะคะ 2-3 ปีก่อน When you go to bed at night, when you put your body in the trance state we call sleep, you leave the body every night, but you've not been brought up or trained since birth to know how to bring back awareness of where it is you go.
เวลาที่ตอนเราหลับเนี่ยนะคะเราทำร่างกายให้เราหลับแล้วเราตัวตนที่แท้จริงของเราน่ะก็ออกไปเดินทางไปมีประสบการณ์ต่างๆแต่เพราะเราไม่เคยคนบนโลกไม่เคยได้รับการฝึกนะคะเราจึงไม่สามารถนำประสบการณ์เวลาที่เรายามที่เราหลับอะกลับมายังร่างกายใบนี้บนโลกใบนี้ได้ So, even though you go places, the higher faculties that need to be turned on consciously by you are turned off or dormant, so you don't remember much. คือเพราะว่าเวลาที่เราไปยังมิติต่างๆเราไปเป็นประสบการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะเพราะความสามารถของเราไม่เคยถูกฝึกนะมันก็เลยถูกปิดทำให้เราจำอะไรไม่ได้เลย This journey out in space beyond the negatively impacted atmosphere of the planet is where things begin to change. ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นที่อวกาศนอกโลกของเรานะคะและทุกอย่างก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ Every negative thing done by people to people and animals and in plants and that's ever been done since 65 million years since the dinosaurs were made extinct remains in the atmosphere. It does not go out into the pure hue we call outer space. บันทึกของประวัติศาสตร์ของโลกนะคะไม่ว่าจะคนฆ่าสัตว์ฆ่ากันเองสงครามถูกเรื่องราวต่างๆถูกบันทึกไว้ที่สนามพลังงานรอบๆโลกนะคะตั้งแต่ที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์แต่สนามพลังงานโลกประวัติต่างๆเหล่านี้มันไม่สามารถออกมาอยู่ในสนามพลังงานที่อยู่นอกโลกได้ That black area you see in a Hubble Space Telescope picture that looks black that galaxies float in is actually a brilliant white golden light to you when you're out of your body looking at it. เวลาเราเห็นภาพนะคะเราเห็นภาพของจักรวาลที่มีความมืดมิดเวิ้งว้างอะไรต่างๆเนี่ยเรามองด้วยสายตาของร่างกายเราทำให้เห็นเป็นความมืดแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ใช่ความมืด Human eyes do not see a high enough frequency of light to see it, so it appears black. สายตาคือตาเนื้อของเราไม่มีความสามารถในการเห็นความถี่ที่สูงกว่าขอบเขตของมันนะคะเลยทำให้เห็นทุกอย่างในอวกาศเป็นความมืด What people call divine spirit they aren't working with it correctly. It's an omnipresent living force or energy that exists through the whole multidimensional creation. We're supposed to imagine correctly with it, not pray to it. สนามพลังงานของพระเจ้าที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะหรือว่าสนามพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะเป็นสนามพลังงานที่เราทุกคนควรจะใช้จินตนาการอย่างถูกต้องเพื่อทำงานร่วมสร้างสรรค์กับสนามพลังงานของพระผู้สร้าง Don't misunderstand. I don't mean that prayer or faith or any of that is bad. It's just that it should lead to direct knowing experience. อย่างการที่เราสวดมนต์ขอพรอะไรอย่างนี้นะคะไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะแต่ว่าเราควรจะรู้และเข้าใจนะคะในการขอพรการทำงานนั้นก็คือเกิดต้องรู้จักประสบการณ์ตรง In other words, faith and belief is a beginning, not the end result of what we need to do. It should lead into, one way or another, working with the omnipresent living force in co-creative ways. ความเชื่อและความศรัทธาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเป็นการเริ่มต้นของเราทำให้เรามีความเชื่อปฏิบัติอะไรนะคะแต่ทุกอย่างควรจะจบลงด้วยที่ประสบการณ์ตรงนะคะเพื่อเราได้รู้ด้วยตัวเราเอง Imagine being near the ceiling, looking down on your body. Just daydream it. Everybody knows how to daydream. ให้จินตนาการนะคะว่าตอนนี้คุณปานลอยอยู่ที่เพดานห้องแล้วก็มองกลับมาอย่างที่ร่างกายของตัวเองเหมือนกับเวลาที่เราคิดหรือเราฝันกลางวันในชีวิตเราทั่วๆไป And you can see Chantil and Tonaltil standing beside your body, but the Atmas they are to each side of you, looking down on all three of your bodies. ให้จินตนาการชอนชิวดอนเทียมลำเทียม There's your body physically, and then there's bodies that look physical, that are made of energy. They're not atoms, they're not molecules. They're projection from the Atma above them. ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือชอนชิวกับโทนทิวเนี่ยคือยืนประกบคุณปานทั้งคือทั้งร่างกายทั้งทางร่างกายของโลกที่อยู่ที่ลอยเพดานแล้วก็อยู่ที่อวกาศนะคะก็คือมีร่างกายทางพลังงานของเขายืนประกบคุณปานทุกที่เลย Now suddenly you find yourself at 10,000 meters in the atmosphere with them beside you, looking down through the roof of your home at you all three still down there.
แล้วก็จินตนาการตอนนี้เราลอยอยู่ที่ความสูงที่ 10,000 เมตรนะคะแล้วมองกลับมาข้างล่างเนี่ยนะคะก็เห็นทั้งคู่เนี่ยยืนประกบคุณปานอยู่ทั้ง3จุดที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดเลย You are in both places simultaneously. You are an Atma, a multidimensional capable being. ซึ่งเราคุณปานเองก็คือเป็น Atma ใช่ไหมคะมีความสามารถในการอยู่หลายที่พร้อมกันก็คืออยู่ที่อวกาศและลอยอยู่ที่เพดานห้อง And then you find yourself in space with these two beings standing beside you, and Pari and myself, Master Ramu, Master Opelum, Etendin, and Master or Ambassador Turelian, standing in the center of a circle of beings. คุณปานตอนนี้ก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะก็คือลอยยืนอยู่ที่ในอวกาศนะคะก็จะเห็นสกอตเห็นพารีเห็นมาสเตอร์ทอร์เรียนนะคะยืนเป็นจุดโฟกัสตรงจุดกลางอยู่นะคะ You can see planet Earth with its polar ice caps and oceans and land, and the barren moon, meteor crater pockmarked, and it's circling the Earth, not turning on its axis. แล้วก็มองเห็นโลกนะคะมองเห็นขั้วน้ำแข็งของโลกแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองที่ออกเป็นสีเทาๆนะคะ Out here, it doesn't appear black at all to you. It's a white golden light everywhere, and all the billions of stars in our galaxy, the Earth, the Moon, the Sun, are superimposed on it. You can see them clearly in this other energy. ในจุดที่ตรงนี้ที่คุณตาลอยู่เนี่ยนะคะก็คือที่ในอวกาศรอบๆไม่ได้เป็นความมืดมิดเลยแต่เป็นความสว่างไสวเห็นดวงดาวเห็นกาแล็กซี่ทุกอย่างได้ชัดเจนลอยอยู่เต็มไปหมด Trillian's 18-foot tall body he's showing you what his body looked like over 1 billion Earth years ago when it was a material body. This is an energy projection. He's showing you what it's showing you what he wants you to see. พาราเลียนนะคะมาปรากฏให้เห็นในรูปแบบของเป็นร่างกายของคนซึ่งมีอายุมากกว่าเป็นพันล้านปีแล้วนะคะก็คือสูงที่18ฟุตนั่นเองนะคะ If you look up, you can see the Atma he really is, the spherical being, the soul, hovering there above this form he's showing you. ถ้ามองเงยหน้ามองขึ้นไปเหนือศีรษะของทาราเลียนก็จะเห็นตัวตนที่แท้จริงของทาราเลียนก็คือโซลหรือแอตมา Etta and Din, who are Drens, silica-based, about 3 feet long, with their glowing tails, are hovering beside each other a little bit above Turelian's head. เอทธาแห่งดินนะคะก็คือว่าลอยอยู่บินอยู่ข้างๆทั้งคู่ด้วยกันนะคะโดยลอยอยู่เหนือทาราเลียนทั้งคู่เป็นซิลิก้าเบสนะคะร่างกายของเขา They are both master teachers. ทั้งคู่ก็เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์ด้วยนะคะ They're showing you the Atma hovering above them, what their body looks like back on Oceania. And that's where Master Opelum comes from, too. เขาทั้งคู่นะคะก็แสดงให้เห็นว่าที่เหนือร่างกายของเขาก็เป็นแอตมาอยู่ของทั้งคู่นะคะซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่ดาวโอเชียนานะคะซึ่งเป็นดาวที่มาสเตอร์โอเพลัมก็มาจากที่นั่นเหมือนกัน Ramu is toward Earth in a circle further away with his staff. Master Opelum's to the right, more in the direction of outer space, standing there with his pale blue skin and jet black hair, emerald green eyes, holding his right hand up. มาสเตอร์รามูนะคะก็คืออยู่ทางฝั่งโลกนะคะส่วนมาสเตอร์โอเพลัมเนี่ยก็คือยืนฝั่งตรงกันข้ามกันนะคะก็สูงประมาณ6 ฟุตนะคะผมดำนะคะแล้วก็ตอนเนี้ยเขายกมือขวาขึ้นมาให้ดูนะคะ There's little webs between his fingers. Now he's showing you a body form. This is an energy form. It's not human. I mean, it's not molecules or atoms. He's showing you what it looks like back on the planet Oceania. The form he's showing you is over 500,000 years old, unaged. มาสเตอร์โอเปรัมนะคะก็คือยกมือให้ดูให้เห็นเหมือนเป็นเว็บนะคะที่อยู่ระหว่างนิ้วของเขาก็คือปรากฏให้เห็นว่าร่างกายของเขาว่าที่ดาวโอเชียนาลักษณะที่เขาอยู่เป็นแบบนี้นะคะซึ่งร่างกายที่เห็นเนี่ยอายุประมาณ500,000 กว่าปีแล้วนะคะแต่ว่าไม่เคยแก่เลย If he lifts his neck, there's 3 little slits. They're little gills. This is human. Humans could mate from Earth could mate with them, but they breathe underwater and on land. และใต้คางของมาสเตอร์โอเปรัมเนี่ยนะคะเห็นเหมือนเป็นรูปเหงือกหรือเป็นครีบ3 อันเล็กๆนะคะคือลักษณะเป็นคนนะแต่ว่าด้วยมีครีบตรงนี้เนี่ยมีเหงือกตรงนี้เพื่อช่วยเป็นความสามารถที่ทำให้สามารถจะหายใจได้ทั้งบนบกและใต้น้ำแล้วก็เผ่าพันธุ์นี้ก็สามารถจะมีเป็นคู่กับคนก็ได้
When you look over to the left, away from Earth, you can see out in space a ship hovering there about 30 feet across, with a blue anti-gravitic light around it and 3 semispheric pods at the bottom of the hull, and you can see right through the hull. ที่มันมองไปทางด้านซ้ายของโลกดาวโลกของเราเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเป็นยานบินลำหนึ่งนะคะก็คือยาวประมาณ30 ฟุตนะคะอยู่ตรงนั้นแล้วมองทะลุเข้าไปในตัวยานได้ That is a Galactic Alliance Scout spacecraft that comes from the Emerald Star Cruiser stationed in the ice rings in the planet Saturn. เป็นยานก็เรียกเป็นยานสำรวจนะคะยานลูกที่มาจากEmerald Star Cruiser ที่มาจากดาวเสาร์นะคะ You can see inside the ship and see 3 couples standing, men and women, operating a semicircular crystalline control board, and 2 sitting in the back, looks like a white curved sofa, and their heads are down and they're out of their bodies. The bodies are in the trance state called sleep. ในยานนะคะก็จะมองเห็นเป็นคู่สามีภรรยา3 คู่เขายืนอยู่ที่คอนโซลที่เป็นรูปครึ่งวงกลมให้เป็นคริสตัลกำลังควบคุมยานทำอะไรของเขาอยู่แล้วอีกคู่หนึ่งนะคะเหมือนกับไปนั่งบนเก้าอี้สีขาวคล้ายๆเก้าอี้โซฟาด้านหลังแล้วเหมือนกับก้มศีรษะลงเล็กน้อย And there's Don Tam and Lam Tam standing beside you, pointing up at you, the spherical you hovering in a little bit of a distance above your head. แล้วดอนเทียนกับแรมเทียนก็คือมายืนประกบคุณปานอยู่นะคะแล้วก็ชี้ไปที่แอดมาตัวตนของคุณปานที่อยู่เหนือศีรษะทางพลังงานขึ้นไป There is an electromagnetic field surrounding the outside of the sphere you are, and it looks just like the electromagnetic field that surrounds the Earth from the North Pole down and around and up through the bottom South Pole. สนามพลังงานไฟฟ้ารอบๆแอดมาตัวตนที่แท้จริงของคุณปานนะคะที่อยู่รอบๆแอดมาของเราเป็นสนามพลังงานที่เหมือนกับสนามพลังงานไฟฟ้าที่อยู่รอบๆโลกของเรา Because you have a form that's about 36, flawless, trim, beautiful, perfect in every way, that you are projecting from the Atma to show others who you are. You can objectively see yourself as the Atma. คุณปานเองก็คือปรากฏร่างที่ให้ทุกคนได้เห็นนะคะก็คืออายุ36 ปีร่างกายยังสาวอ่อนวัยสวยก็คือเป็นหุ่นที่เพอร์เฟกต์เลยนะคะแล้วให้ทุกคนเห็นคุณปานในรูปลักษณ์แบบนี้ You can look from out in space here and see you hovering, the real you, above your body back on Earth. And there's an electromagnetic field the same way around your body. It's not like the aura psychics talk about with close to your body. It's much bigger than that. It surrounds the top of your head and goes in through the bottom of your spine. It's an electromagnetic field. คุณปานเองที่ลอยอยู่ที่เพดานก็ก้มลงมามองที่ศีรษะที่ร่างกายของตัวเองที่นั่งอยู่ที่โลกตอนนี้นะคะก็มีสนามพลังงานที่ใหญ่กว่าที่คนบนโลกคิดว่าเป็นแค่พลังงานออร่ารอบๆและแคบๆนะคะแต่สนามพลังงานเนี่ยมันใหญ่กว่ามากก็เป็นสนามพลังงานไฟฟ้าเหมือนกัน Look back to the Atma you are out in space. Turelian still standing 18 feet tall, the Atma above his head, with a golden light around his thumbs, which he's bringing down from Satnam's realm. You can see all the way up in the space, Satnam standing there. And there's an opening in space, and on the other side is his fountain in this garden. คุณปานนี่คือกลับมาลอยที่อวกาศที่นอกโลกนะคะก็หันไปมองไปโฟกัสที่จุดที่ทอร์เรียนเขายืนอยู่เขายก2 นิ้วขึ้นมาแล้วเป็นการนำพลังงานเนี่ยลงมาจากเพลนของซัดนามนะคะก็คือเป็นพลังงานคือเราเห็นจากน้ำพุแล้วก็เป็นน้ำพุนะคะแล้วก็มีพลังแล้วก็มีส่วนแล้วก็ส่งพลังงานที่ตรงมาที่ทอร์เรียนและซัดนามเขาก็ลอยอยู่เหนือทอร์เรียนด้วย So the energy is coming from there through Ambassador Turelian's hands, and he's moving it out through past us to a brighter form of the hue in the beautiful hue that surrounds us. พลังงานนี้ก็คือส่งตรงมาที่นิ้วโป้งทั้งมือของทอร์เรียนทั้ง2 ข้างนะคะแล้วพลังงานนี้ก็คือส่งคลุมพวกเราไว้ทุกคนเลยนะคะเป็นพลังงานที่สว่างสว่าง There's no negative nature, negative beings, or technology can even approach us here. They can't even detect us. They don't even know we're here.
สนามพลังงานที่ถูกดึงลงมาเนี่ยนะคะไม่มีเทคโนโลยีหรือเผ่าพันธุ์ใดๆเลยที่เขาสามารถจะตรวจจับแล้วเจอพลังงานว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้ When you look at the Atma you are and this big field surrounding it, you can see three objects in the field about 2/3 of the way out in it. And it's kind of at an angle, it's in a triangle. They're connected, but there's three. There's one in the upper left side, one in the lower right side, and one in the back side. In the back side of the field that surrounds the spherical Atma. ให้คุณปานมองไปที่สนามพลังงานรอบๆแอตมาตัวตนของเรานะคะในสนามพลังงานเนี้ยมันจะมีวัตถุอยู่3 ชิ้นนะคะที่ถูกวางไว้เป็นรูปเหมือนกับเป็นจุดที่เป็นสามเหลี่ยมอันนึงมันอยู่ที่2/3ของสนามพลังงานนะอันนึงไปทางด้านซ้ายด้านบนนิดหนึ่งอีกอันนึงอยู่ทางด้านขวาอีกอันนึงจะอยู่ทางด้านหลังของตัวของแอตมา These are secondary implants. ทั้ง3ตัวนี้คือเป็น secondary implant They were done to you before you were born, long before, and they're designed full of terror, torture, and death to keep you afraid of remembering who you are. But they are not your experiences, they're artificial. ถูกฝังเอาไว้คุณปานถูกimplant ตัวนี้ฝังเอาไว้ก่อนที่จะมาเกิดบนโลกใบนี้นะคะซึ่งไอ้ implant ทั้งหมดเนี่ยก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของความโหดร้ายความทรมานความทารุณต่างๆนะคะแต่ว่าไม่ใช่ประสบการณ์ใดๆของคุณปานเลย Dantium and Lambtium are moving up beside the one up in the left upper right area of your electromagnetic field. Remember, this is outside ด circle Atma. อนเทียมแรมเทียมเขาก็เข้าไปในจุดของที่เป็นตัว implant อยู่นะคะไปทางด้านตัวซ้ายที่ออกไปทางอยู่ทางเยื้องไปทางขวานิดหนึ่งนะคะในจุดตรงนั้น Okay. And when you look at it, it looks like an oval. It's a light, it's a golden light, but there is a beautiful scene inside it. มันจะเป็นเหมือนกับเป็นลักษณะเป็นรูปวงรีนะคะแล้วก็มีแสงสว่างไสวสดใสสวยงามนะคะแล้วก็มีภาพอะไรอยู่ในนั้น The problem is it's full of negative things. You don't want that there. ปัญหาก็คือว่าในไอ้ตรงเนี้ยนะคะไอ้ตัว implant ตัวเนี้ยมันเต็มไปด้วยเรื่องอะไรลบๆขยะไม่น่าดูเลย Dantium and Lambtium do not have subconscious minds. They do not have implants. They were not born on Earth. They're showing you 36-year-old looking types bodies they really have on that ship that are 250 to 350 years old compared to an Earth person. แบมเทียมนะคะเขาไม่มีจิตใต้สำนึกแล้วก็ไม่มี implant นะคะแล้วพวกเขาก็ไม่เคยเกิดบนโลกเลยเขาก็นั่งอยู่ในยานของเขานะคะพวกเขามีอายุอยู่ที่ประมาณ250 ถึง 350 ปี The scene you're looking at is a beautiful chain of snow-capped mountains and bright sunlight with 3 suns, 3 stars above it, this planet. And there's beautiful blue-green forests all around. ในภาพที่อยู่ในตัวไอ้วงรีตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นภาพของภูเขาที่มีหิมะคลุมอยู่นะคะแล้วก็จะเห็นเป็นพระอาทิตย์3 ดวงดวงดาว3 ดวงแล้วก็เป็นป่าสีน้ำเงินเขียวนะคะ That's why if you happen to be aware of it, which you weren't before this journey, you wouldn't want to get rid of it. ถ้าเกิดว่าก่อนที่จะมาออกเจอร์นี่ในวันนี้แล้วคุณปานเกิดไปเห็นตัวนี้ได้ด้วยตัวเองนะคะพอเห็นแล้วเราก็จะไม่ทำอะไรกับมันเลย You're going to see Dantium and Lambtium go up there and their 4 hands are going to reach into your field. These are these energy bodies. And they're going to move this scene out. And then you realize that that mountain scene turns into a cube-shaped hologram with terror and torture and death in it. And they're simply breathing on it, this light coming out of their mouths, and then it's disintegrated into the pure hue that surrounds us. แรมเทียมก็ไปตรงจุดที่เป็นวงรีตรงนี้นะคะก็คือมันเอามันออกจากสนามพลังงานแล้วปรากฏว่าไอ้ภาพแนวเขาทิวเขามันกลายจากที่เป็นภูเขากลายไปเป็นรูปคิ้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมกล่องสี่เหลี่ยมเป็นโปรแกรมติดอยู่นะคะแล้วเขาก็หายใจรถไอ้ตัวนี้นะคะแล้วไอ้ตัวนี้ก็อันตรธานหายไปกับสนามพลังงานฮิว Where it was is smoothed over, so it's a moving golden white light electromagnetic field. There's nothing there now. จุดที่ implant อยู่ตรงนี้นะคะเขาก็ใช้มือของเขาปรับพลังงานตรงนี้ให้เรียบนะคะเป็นสนามพลังงานของฮิวแทน Another one to the lower right of your energy field outside the Atma
has another scene in it, and Don Tam and Lam Tam were moving around to it. Remember, the อีกอันห spiritual นึ่งนะ lamb, as they are hovering above their forms. อีกอันหนึ่งนะคะก็คืออยู่ทางด้านขวาด้านล่างของทางฝั่งแอดมานะคะแล้วก็ทั้งคู่ก็คือไปที่จุดตรงนั้น This one looks like a beautiful silver galaxy, spinning in space, with a shaft of white golden light running up and down it, something you're very familiar with in your past. So it looks like something you wouldn't want to remove. ในจุดนี้นะคะลักษณะมันเหมือนกับเป็นกาแล็กซี่ออกเป็นสีเงินนะคะมันกับกาแล็กซี่ที่มีหมุนอยู่นะคะแล้วก็มีแสงตรงกลางเนี่ยส่องผ่านกาแล็กซี่ซึ่งเป็นความคุ้นเคยของคุณปานในอดีตที่เคยมีความเกี่ยวข้องกันอยู่นะคะถ้าคุณปานเห็นมันด้วยตัวเองก็ไม่อยากจะเอามันออกไปนะคะ Don Tam and Lam Tam are pointing to the right chest area, and you can see a galactic alliance symbol here. It's a silver galaxy with a four-sided gold pyramid with a quartz cap and three blue stars hovering in triangular formation above the apex. ซึ่งดอนเทียมกับแลมเทียมเนี่ยนะคะเขาก็มีรูปสัญลักษณ์ที่อยู่บนหน้าอกเสื้อด้านขวาของเขาอะนะคะก็คือเป็นรูปกาแล็กซี่สีเงินมีพีระมิดอยู่แล้วก็เป็นยอดเป็นควอร์ตนะคะแล้วก็มีดวงดาว3ดวงที่อยู่เหนือยอดนั้นเหมือนกัน And now they're pointing to this silver galaxy, which is mimicking the Galactic Alliance symbol put there by tyrants a long time ago. And they're saying with their finger, no, that is not the same thing. ไอ้กาแล็กซี่ที่เป็น Implant ของคุณปานเนี่ยนะคะก็คือว่าไทยแลนด์เขาสร้างมาเพื่อล้อเลียนกับกาแล็กติกอะไรประมาณแบบนี้นะคะทีนี้ดอนเทียมกับแลมเทียมก็บอกอันนี้ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ของจริง That beautiful image has terror, torture, and death artificially programmed in it to keep you from remembering who you are. ไอ้ภาพไอ้กาแล็กซี่ตรงนี้นะคะที่เป็น Implant เนี่ยมันจะคอยทำให้คุณปานไม่สามารถจะจดจำตัวเองได้ว่าเราเคยเป็นใครมาก่อน Pretty diabolical that someone would do this so that if you did become aware of it, you would not want to remove it. มันโหดร้ายนะแล้วโหดเหี้ยมที่เขามาทำแบบนี้กับคุณปานนะคะคือถ้าเรามาเห็นด้วยตัวเราเองเราก็ไม่อยากจะเอามันทิ้งเพราะมันสวย Remember, this was done to everybody on Earth before they even found themselves born here. อย่าลืมนะคะว่าไอ้ตัว implant ตัวนี้เราทุกคนบนโลกถูกทำมาก่อนที่เราจะมาเกิดกันบนโลกอีก Now you're going to watch Don Tam and Lam Tam go up and move their hands, and they're going to spin this galaxy around until it literally comes apart and disappears. เราจะเห็นดอนเทียมกับแรมเทียมนะคะเหมือนเขาลอยไปจุดที่เป็นตัวกาแล็กซี่เนี่ยที่หมุนวนอยู่เนี่ยนะคะแล้วปล่อยให้มันหมุนแล้วค่อยๆแยกออกจากกันแล้วอันตรธานหายไป And then the hole where it used to be is cleared over, and it's nice golden white light, and they start to jovially chuckle because it's very uplifting to them. แล้วเขาค่อยๆเอาไอ้รูที่เป็นเอากาแล็กซี่ออกมันก็เป็นรูนะคะเขาก็เลยเติมพลังงานของฮิวเนี่ยให้เต็มนะคะแล้วทั้งคู่เนี่ยก็คือว่าหัวเราะอย่างเบิกบานกันนะคะสดใส In other words, when beings like this do work that helps liberate other people, it's very normal for them to be uplifted by it. คือเป็นสำหรับบีอิงที่เขามาช่วยคนมาช่วยงานอะไรแบบนี้นะคะทุกครั้งที่เขาได้ช่วยใครเขาจะรู้สึกเบิกบานและมีความสุขนะคะ Now they're moving up behind the Atma you are, kind of at an upward angle, and it's in the back upper third of that electromagnetic field. There's another secondary implant there. ตอนนี้เขาทั้งคู่นะคะไปทางด้านหลังของแอดมาตัวตนของคุณปานที่มันอยู่ในช่วง2/3 ส่วนของสนามพลังงานขึ้นไปข้างบนนิดหนึ่งนะคะ When you glance back to the field around your body on Earth, briefly, you'll notice there's only one implant there that you can see. The other two are gone. ตอนนี้นะคะเราแอบจำเรืองมาที่ร่างกายของคุณปานที่เป็นที่นั่งอยู่ที่บ้านเราตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าจะมี implant ตัวนี้เหลืออยู่ทางด้านหลังของเราแต่อีก2 อันถูกเอาออกไปแล้ว I'm trying to determine how to describe what I'm seeing for you. And this is something Turellian sees and others. สกอตเองเขาพยายามที่จะอธิบายให้ฟังนะคะว่าจะอธิบายยังไงดีนะคะซึ่งซาเลียนเองเขาก็เห็นตรงนี้อยู่นะคะก็ดูอยู่ And it's a beautiful dog with
collie-like long fur, smiling and panting, and there's some beautiful birds flying in and around a tree just behind it. beautiful dog or lock Beautiful dog. ก็คือเขาจะเห็นเนี่ยไอตัวค Like ล้าย a ๆเป็นหมานะคะ like a collie. เป็นหมาคือพันขนปุยๆอะไรประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็เล่นกระดิกหางอะไรไป แล้วก็มีนกด้วยนะคะ Adorable. Why would you get rid of that? Tame, คือเห็นแล้ว clean, beautiful. คือเห็นว่ามันน่ารักอ่ะน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ไม่อยากจะทิ้งอ่ะ But behind this false image is torture, terror, and death. แต่ไอ้เบื้องหลังที่ฝังไว้ในรูปภาพที่มันสวยงามเนี่ยนะคะ ก็เต็มไปด้วยความเหี้ยมโหดความทารุณความตาย Again, they are not your experiences. They're artificially created and implanted to hold you bound to the primary implant. แต่มันก็ไม่ใช่ประสบการณ์อะไรเลยของคุณปานนะคะ แต่มันจะเป็นตัวที่คอยดึงคุณปานนะให้ติดอยู่กับตัว primary implant You're going to watch Lam Tiam whistle at the dog and call it, and the birds, and they fly out of this image and come toward them smiling and then dissolve away. The image fades away and the energy field is clean and clear. จะเห็นว่าแรมเทียนนะเขาเหมือนเขาเรียกไอ้หมาตัวนี้นะคะกับนกตัวนี้ให้ออกมาจากสนามพลังงานนะคะ แล้วก็ยิ้มให้แล้วหมากับนกเนี่ยค่อยๆอันตรธานหายไปแล้วพลังงานในจุดที่มีหมากับนกเมื่อกี้อยู่ค่อยๆก็คือถูกปรับให้เรียบ Dantiam and Lam Tiam are starting to do a little Irish jig. They dance around and laugh and they hold each other and hug each other and dance in a circle. This is very funny, uplifting for them. So they're channeling a very uplifting, happy energy for you. คือดอนเทียมกับแรมเทียมเขาก็พอเอาออกแล้วเขาก็เต้นกันอย่างเหมือนกับเป็นเต้นแบบชาวไอริชเต้นนะคะเบิกบานกันเลยนะคะแล้วก็เต้นกันไปกอดกันไปหัวเราะกันไปนะคะเพราะมันเป็นแบบที่เขารู้สึกดีมากๆที่ได้ช่วยเอาออกให้ Once this is done, here you're connected to the pure hue that comes from the realities above the void. The beings here know how to work with channeling that and co-creating with it very well. อันนี้นะคะพอเอาออกไปแล้วเนี่ยคุณปางก็จะทำงานตรงกับพลังงานของคิวเขาตรงเลยนะคะแล้วบีอิงที่เขาอยู่ที่นี่นะคะเขาก็จะรู้ว่าเขาต้องทำยังไงมาช่วยพวกเรายังไงนะคะ This means that those secondary implants are now permanently removed and they cannot be placed in you again. ตอนนี้อิมแพลนทั้ง3ตัวก็ถูกเอาออกไปแล้วนะคะต่อไปก็ไม่มีอิมแพลนตัวไหนจะมาฝังได้อีกแล้วนะคะ Understand that the primary implant is positioned above the north pole of this electromagnetic field and the south pole. They're connected through the electromagnetic field, not through the center of the Atma. ไอตัว primary implant นะคะมันจะอยู่เหมือนกับตรงเป็นขั้วเหนือและขั้วใต้ของเราอะนะคะแล้วมันก็เชื่อมต่อพลังงานกันทั้งหมดแต่ไม่ได้เชื่อมต่อเข้าไปใน Atma ตัวตนที่แท้จริงของเรา Dantiam and Lamtiam and their associates will continue to work with you every night when you're out of your body, because you go out of your body every night. Just do some hues at first before you go to sleep and ask for their assistance. ดอนเทียนกับแรมเทียนนะคะจากนี้ไปก็จะมาช่วยทำงานมาช่วยคุณปานอีกทุกคืนนะคะทีนี้ก่อนนอนนะคะเราก็ส่งคิวแล้วก็ขอให้เขาช่วยนะคะ You can ask for Sat Nam to oversee this. หรือจะให้ชัดนามมาช่วยดูเรื่องมาช่วยเราด้วยก็ได้ The hue itself, the omnipresent living source power, becomes your master teacher at this point to help you journey in an upward spiral back across the void and back home so that you can become a co-creator with Source itself. ตอนนี้นะคะก็คือสนามพลังงานของฮิวก็จะมาเป็นมาสเตอร์ให้เรานะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนเป็นสไปรัลนะคะก็ขึ้นกลับไปยังบ้านต้นกำเนิดของเรา The terrorizing torture death experience in the primary implant is your own experience. It takes some strength and freedom from secondary implants in order to confront it. ความตายหรือประสบการณ์ความตายความทรมานที่เราถูกฆ่าตายจริงๆนะคะมันก็คืออยู่ที่ primary implant เนี่ยนะคะซึ่งไอตัว secondary implant ตัวนี้นะคะที่เป็นตัวทำให้ไอตัว primary implant เนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลา For now, that takes place aboard the Emerald Star Cruiser that is stationed in the ice rings that circle the planet Saturn. การจะออกได้เนี่ยนะคะก็คือต้องไปออกที่ดาวเสาร์นะคะที่อยู่ในวงแหวนของดาวเสาร์มียานแม่ลอยอยู่ในนั้น
There isn't anybody on Earth, no matter what they claim, that can take anybody to that cruiser without permission or without the help of the Galactic Alliance personnel or master teachers. That just isn't possible. ไม่มีคนบนโลกคนใดแม้แต่คนเดียวนะคะที่จะพาคุณไปขึ้นยานดาวเสาร์ตรงนี้ได้จะต้องได้รับอนุญาตจากการแลกติกหรือจากมาสเตอร์ต่างๆก่อนนะคะถึงจะขึ้นไปได้ To do this work, a person has to be many decades of experience and training, along with beings that are co-creating with them in order to get this kind of thing accomplished. การจะทำงานตรงนี้ได้นะคะจะต้องได้รับการฝึกมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วก็จะต้องได้รับการอนุญาตจาก Being Master Being ต่างๆที่ทำงานด้วยนะคะ When you look down on your body now, the electromagnetic field around it is clear. It's a white golden light moving properly. เรากลับมามองที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเรานะคะตอนนี้ถึงมันใสมันเคลียร์แล้วว่าพลังงานก็ไหลเวียนเป็นปกติแล้วนะคะ Dantian and Lamtian and others that you meet here have a connection with you now, and this will continue to assist you to wake up further every night when you're out of your body. ดอนเทียมแรมเทียมแล้วก็ Being ต่างๆที่อยู่กับเราในคืนนี้นะคะตอนนี้ก็ได้รับรู้จักและเชื่อมต่อกับคุณปานแล้วหลังจากนี้ไปทุกคืนเขาก็จะมาช่วยคุณปานต่อให้จดจำตัวเองได้ You will find that your IQ, your intelligence, your ability to comprehend your own nature as an Atma and the nature of the grand multidimensional creation goes upward from here. คุณปานเองจะรู้ตัวนะคะว่า IQ ของเราเนี่ยจะสูงขึ้นนะคะความเข้าใจสิ่งต่างๆเกี่ยวกับมิติต่างๆอะไรต่างๆของเราเนี่ยจะมีมากขึ้นเราจะฉลาดขึ้นอีกเยอะเลย This means you'll be able to understand and comprehend the books, the Savior's Agenda, the Parallel Time Trilogy, and what's in them. แล้วคุณปานเองนะคะก็จะเข้าใจเนื้อเรื่องสิ่งที่เขียนบอกไว้ในหนังสือ The Savior's Agenda The Emerald Doorway นะคะ Guardians of the Ancient One แล้วก็ Journey to the Center of the Universe ได้ดีขึ้น Master Ramu and Master Apellam are approaching you, just simply levitating through space, the Atma above them, and they're going to stand to each side of you with their right hand up. You're going to experience a little bit of white golden light come from Terrellian's palms through their right hands into this image that looks like you about 36 and up into the white core of your being, out through the field of energy, out into the electromagnetic field, down through the top of your head back on Earth, from you hovering near the ceiling, out through the electromagnetic field, down into 3 pyramids on Earth, 2 in the bottom of Earth's deepest oceans, 1 inside the hollowed out interior of a mountain in the Himalayas. คุณปานจะเห็นมาสเตอร์รามูกับมาสเตอร์โอพอลัมลอยมาอยู่ข้างๆคุณปานนะคะแล้วทั้งคู่เนี่ยก็คือว่ายกมือขวาขึ้นนะคะแล้วก็จะเห็นว่าทอร์เรียนส่งเขาเรียกนะคะส่งพลังงานแสงเนี่ยนะคะมาที่ฝ่ามือขวาของทั้งมาสเตอร์โอพอลัมและมาสเตอร์รามูนะคะมาที่ร่างกายทางพลังงานของคุณปานแล้วก็ส่งกลับขึ้นไปที่แอตมาแล้วไปสนามพลังงานรอบๆแล้วก็ส่งกลับมายังที่ร่างกายของคุณปานที่โลกแล้วก็ส่งขึ้นไปที่แอตมาสนามพลังงานที่อยู่ที่เพดานนะคะแล้วก็ส่งกลับไปแล้วก็ส่งพลังงานนี้ต่อไปยังพีระมิด2 อันที่อยู่ใต้มหาสมุทรแล้วก็1 อันในภูเขาหิมาลัย This comes from the source many dimensions above the void, many dimensions above Satnam's realm. It's a direct connection through the hue to you as an Atma now. พลังงานก็คือส่งกลับมาที่แอตมานะคะพอดีอินเทอร์เน็ตแพรี่ไม่ค่อยโอเคนะคะโทษที This journey beyond Earth out in space is ongoing, and it only moves forward and upward in a spiral from this point onward. จากจุดนี้ไปนะคะประสบการณ์ที่เราทำกันอยู่ที่นอกโลกตรงนี้นะคะต่อไปก็คือเป็นการที่จะพาคุณปานเนี่ยเจอนี่กลับขึ้นไปอย่างข้างบนนะคะแล้วก็จะเกิดต่อเนื่องประสบการณ์ก็จะเกิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆ Fortunately, this cannot be reversed. โชคดีมากๆเลยประสบการณ์เหล่านี้พอมันเกิดขึ้นแล้วนะคะมันไม่มีอะไรจะดึงเรากลับถอยหลังได้อีก The primary implant is not removed while your body's on Earth in Earth's present state,
because the primary implant is designed to kill your physical body if we try to remove it now. ตัว primary implant เนี่ยนะคะมันไม่สามารถที่จะเอาออกได้นะคะขณะที่คุณปานยังมีร่างกายอยู่บนโลกถ้าเรามีความพยายามเอาออกกันบนโลกตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเสียชีวิตแต่ร่างกายเราเสียตายได้เลย Of course, it can be removed permanently, but that's not done on the planet Earth. แน่นอนว่าเราสามารถจะเอามันออกไปได้เลยนะคะแต่ว่าจะทำบนโลกนี้ไม่ได้เลย When you look around you, the white golden light you see everywhere has a sound like gentle rumbling thunder, no lightning, just this rumbling humming sound. เวลาที่ตอนนี้ลองฟังเสียงนะคะเห็นแสงสว่างรอบๆตัวเรานะคะเราจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องแบบเสียงฟังอบอุ่นนะคะอยู่รอบๆตัวเรา It is everywhere, even in the atmosphere of Earth, but people are not consciously awake enough to tune into it. ซึ่งเสียงนี้อยู่ทุกที่เลยนะคะอยู่แม้แต่ในสนามบรรยากาศรอบโลกของเราแต่คนบนโลกของเรายังไม่ได้ไปโฟกัสยังไม่เคยได้ยินเสียงนี้กันเลยคือไม่ได้ฟังเองไม่ได้ยิน When you see yourself at 10,000 meters in the atmosphere, Dantian and Lamtian are still beside you. You are three spherical beings looking down on these perfect, 36-year-oldish, flawless bodies made of energy. ดาวเทียมก็ยังอยู่กับคุณปานอยู่ที่ความสูงอยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะซึ่งก็มีเราลอยอยู่ใน3จุดด้วยกันนะคะซึ่งเราก็เห็นร่างกายของเราแต่ละคนเนี่ยเป็นพลังงานร่างกายทางพลังงานที่36 ปี Now you're hovering above your head where you have your physical body sitting, and they're standing to each side. The Atma is hovering above their heads. ตอนนี้นะคะก็คือว่าคุณปานเองอัตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของคุณปานนะคะแล้วก็เขาทั้งคู่ก็ไปอยู่กับคุณปานตรงนี้ด้วยนะคะแล้วทั้งคู่ก็มีอัตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาเหมือนกัน A white golden shaft of light is moving down from Satnam, down through Turelian, down through you, here in a circle around Turelian, down through Earth, through the top of the being you are, through the top of your head, and it's being programmed or recorded out in the electromagnetic field around your body, this experience. สนามพลังงานนะคะก็คือส่งตรงมาจากดินแดนของซัดนามนะคะผ่านมายังชอลเลียนแล้วก็สนามพลังงานที่คลุมพวกเราไว้แล้วก็ผ่านคุณปานที่ลอยอยู่ที่อวกาศนะคะแล้วก็ผ่านมาอย่างที่ร่างกายของผ่านที่แอตมาที่ลอยอยู่เหนือศีรษะแล้วก็สนามพลังงานรอบๆร่างกายนะคะก็คือเป็นการนำประสบการณ์ทั้งหมดบันทึกไว้ที่สนามพลังงานที่ร่างกายบนโลก Multidimensional wisdom and understanding cannot be programmed in the human brain. It has to be placed in the energy field outside the body. And now when you look out in space, these three blocks that were there are gone, and you'll be able to see through this memory and know things directly. การรู้และความเข้าใจในเรื่องของมิติต่างๆเนี่ยนะคะมันไม่สามารถจะทำได้ในร่างกายนี้นะคะความรู้ต่างๆจะต้องถูกเก็บเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบๆของเราซึ่งไอ้ตัว implant 3 ตัวที่ถูกเอาออกไปนะคะมันถูกแทนที่ด้วยประสบการณ์ต่อไปนี้เราจะสามารถรู้เรื่องราวเข้าใจเรื่องของมิติต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้น The energy moves through you. It never stops. Goes into 3 pyramids located on Earth, 2 at the bottom of Earth's deepest oceans, 1 in a hollowed-out interior in a mountain Himalayas, and it goes out to one stationed between 2 stable asteroids in our asteroid field in our solar system. พลังงานสีขาวทองที่ส่งตรงมาจากเมื่อกี้ออกจากร่างกายเรานะคะก็ไปที่พีระมิด2 อันที่ใต้มหาสมุทรแล้วอีกอันหนึ่งที่ภูเขาหิมาลัยแล้วพลังงานที่ส่งตรงออกจากพีระมิดทั้ง2 อันก็ส่งออกไปยังพีระมิด2 อันที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส There are 3 fountains, one in each one, with Satnam's statue. From his palms flows this hue. It's going out through the sides of the walls of the pyramid. ในพีระมิดแต่ละอันก็จะมีน้ำพุอยู่นะคะแล้วก็ในทั้งพุก็คือจะมีซัดนามมีรูปปั้นของซัดนามอยู่แล้วก็ที่มือของซัดนามก็จะมีเหมือนกับพลังงานของฮิวนะคะส่งผ่านไปยังน้ำพุแล้วก็ส่งกระจายออกไปที่ผนังของพีระมิดทุกอันทุกด้าน It goes through the one between the 2 stable asteroids and out into space, and eventually it goes to the radiant golden white core, the center of the axis of the Milky Way galaxy, and goes upward. แล้วก็ส่งต่อไปยังพีระมิดอยู่ที่โฟตอนเบลต์แอสเตรอยด์เบลต์เนี่ยนะคะที่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสแล้วก็ส่งต่อไปในจักรวาลแล้วก็คือกลับมาที่ใจแกนกลางของกาแล็กซี่ของเรานะคะที่เป็นออกเป็นแสงสีทองขาว Now you're aware that this hue
and its new way of doing things is moving through you, goes through the galaxy, through the core, and right back to source, and it never stops. It's like the sign for infinity, up and down. ตอนนี้คุณปานก็ได้รู้แล้วนะคะว่าตอนนี้ก็คือพลังงานของพระผู้สร้างก็คือส่งผ่านเรานะคะแล้วทุกอย่างก็คือมีการเชื่อมต่อส่งไปยังแกนกลางกาแล็กซีของเราแล้วก็ส่งกลับขึ้นไปยังซอร์สแล้วหมุนเป็นรูปเลข8หรือเป็นรูปอินฟินิตี้ Tell yourself you will remember this journey, and in a couple of days, redo this journey. A cup of tea, don't be disturbed, turn off the phone. Go on the journey a second time, and you'll discover you have a higher awareness and understanding of everything that took place on this journey. บอกตัวเองนะคะว่าให้จำประสบการณ์วันนี้เอาไว้นะคะอีก2-3 วันจากนี้ไปนะคะพักผ่อนในมุมที่เราสงบนะคะหาเวลามาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Now, when you're ready, open your eyes. พร้อมแล้วลืมตาขึ้นค่ะ And that is how a secondary implant removal journey is done. นั่นคือวิธีการที่เอา Not on Earth. วิธีการเอา secondary implant ออกนะคะแล้วไม่ได้ออกบนโลกใบนี้ด้วยนะ Not by anybody on Earth. ไม่มีคือเอาออกไม่ได้ทำจากใครบนโลกนี้เลย When people on Earth consciously know the vast nature of life that exists in the greater God outside of Earth, this world will be transformed overnight. เมื่อคนบนโลกเนี่ยนะคะได้รู้และเข้าใจว่ามีจำนวนของ being จำนวนมหาศาลเลยนะคะที่อยู่นอกโลกในสนามพลังงานทั้งหมดโลกเราจะเปลี่ยนไปในเพียงเวลาแค่ข้ามคืน You are now a co-creator with this process. ตอนนี้คุณปานเองก็เป็น co-creator กับกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงนี้นะ Cannot be reversed. Fortunate. แล้วก็คือว่าทุกอย่างเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ I will bring this recording to a close.